เทรนด์สมัยนั้นอ่ะของเด็กมัธยมเนาะกฎของโรงเรียนคือเขาห้ามใส่กางเกงสั้นเพราะว่ามันดูแบบไม่เรียบร้อยครูฝ่ายปกครองบางคนก็คือแบบเขาให้ถอดกางเกงตรงนั้นเลยก็คือใส่บ็อกเซอร์เดินในโรงเรียนเลยแน่นอนการเติบโตเนาะมันก็จะมีการสูญเสียบางคนก็อาจจะหล่นหายไปตามกาลเวลาอะไรเงี้ยตอนเด็กๆยายผมเลี้ยงผมมาคุณยายมีคุณลุงอะไรเงี้ยก็จะอยู่กันพร้อมหน้าครอบครัวก็จะใหญ่มากแล้วมันก็ต้องมีบางคนที่อาจจะต้องแบบจากเราไปเลยก็รู้สึกว่าทุกช่วงเวลามันเป็นช่วงที่แบบดีที่สุดเลยเพราะว่าทุกการสูญเสียมันคือการเริ่มต้นใหม่ตอนนี้ความฝันผมคือผมอยากเป็นคนที่ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนี่ความฝันก็เป็นคนผมไม่ได้อยากเป็นคนรวยที่สุดผมไม่ได้อยากเป็นคนมีพลังพิเศษแต่ผมอยากใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับคนที่ผมรักยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Boss Learn Podcast นะครับก็จะพาทุกคนเนี่ยเข้ามาฟัง podcast แนวใหม่ของพวกเรานะครับเป็นแบบว่าอะไรใหม่ๆนะครับทุกคนลองดูลองเปลี่ยนแนวบ้างลองดูครับผมก็จะเป็น podcast ที่พาทุกคนเนี่ยเข้าไปอยู่ในบรรยากาศนะครับของความรู้สึกคิดถึงความโหยหาความสัมพันธ์ความหลังต่างๆนะครับของพวกเราใครคิดถึงอะไรเก่าๆบ้างแต่ใดๆแล้วนะครับผมรายการนี้นะครับผมของเราแบ่งเป็นทั้งหมด3พาร์ทด้วยกันนะครับพาร์ทด้วยกันใช่พอพาร์ทแรกเป็นพาร์ทเล่าหน่อยดิใช่ครับก็จะเป็นช่วงรายการช่วงหนึ่งที่เราทั้งสองคนเนี่ยจะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับความหลังของเราทั้งสองคนนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอดีตต่างๆเช่นแบบในวัยเด็กแบบเคยไปทำวีรกรรมอะไรไว้บ้างไปทำอะไรแบบที่แบบผิดมนุษย์มนาไม่เหมือนคนอะไรอย่างเงี้ยอาหารที่ชอบบาตามท็อปปิกในแต่ละ EP ที่เราใช่แล้วครับเราพูดถึงอาหารที่ชอบเนี่ยช่วงที่2ของรายการเราเนี่ยนะครับผมว่าคุณน่าจะชอบเพราะว่ามันคือ ASMR ใช่ช่วงที่2ก็คือ eating ใช่ก็คือจะเป็นช่วงที่พวกเราน่าจะแฮปปี้ที่สุดในการถ่ายทำเพราะเราต้องสายกินอย่างเราอะนะแล้วเราก็ต้องมาแกะแล้วก็กินแล้วก็ผมอยากรู้แล้วเนี่ยว่ามันคืออะไรอยากกินแล้วเนี่ยในแต่ละ EP ก็จะไม่เหมือนกันด้วยใช่ไหมเหมือนเมื่อกี้ตอนที่บรีฟรายการเขาบอกว่าจะมีแบบเมนูพิสดารด้วยอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่พวกหนอนทอดต้มอึ่งอะไรเงี้ยผมอาจจะยากนิดนึงแล้วจะพูดทำไมเรียบร้อย EP 2หนอนทอดแต่ตอนนั้นคุณก็ชอบมีหนอนทอดใช่ไหมมันก็ได้อยู่ครับผมแล้วก็ช่วงที่3นะครับช่วงที่3ครับช็อตซีนนะครับผมเงียบแต่ชัดก็จะเป็นอีกช่วงหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นช่วงที่ตื่นเต้นที่สุดสำหรับผมเหมือนกันเพราะว่าเราจะต้องมาจับฉลากครับผมเพื่อเลือกช็อตซีนมาเล่าให้ทุกคนฟังจะเป็นฟีลแบบว่าคลื่นวิทยุใช่แบบเป็นแบบเรื่องสั้นในคลื่นวิทยุอะไรอย่างเงี้ยทุกคนน่าจะเคยฟังกันเวลาขับรถหรืออะไรอย่างงี้นะครับผมก็ครับผมโอเคเราไปเริ่มกันเลยไหมเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าเปิดมาใน EP แรกเนี่ยก็จะขอพาทุกคนเข้าไปสู่ช่วงเล่าหน่อยดิไปชมช่วงแรกกันเลยครับไปครับวันนี้เราได้ท็อปปิกอะไรครับคุณอุ่นท็อปิกในวันนี้นะครับผม EP นี้เราอยู่กับตอน Nostalgia นะครับผมแน่นอนว่าท็อปิกที่พวกเราเนี่ยจะคุยกันนะครับผมมันเกี่ยวกับเรื่องความทรงจำเก่าๆวันที่เราคิดถึงอะไรอย่างนี้ทุกคนก็ต้องมีเรื่องราวในอดีตที่หลายๆคนคิดถึงกันและวันนี้เดี๋ยวพวกเราเนี่ยจะเล่าเรื่องราวพวกเราให้ฟังกันนะครับผมถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยนั่ง Time Machine แล้วก็ย้อนเวลากลับไปด้วยกันกับผมนะครับผมเปิดลิ้นชักสิโดดเข้าไปเลยครับทุกคนโดดเข้าไปแล้วผมเหมือนโดนคุณเป็นโดมิตาโอ้เอาโดนฟ้าโบเรียบร้อยในวัยเด็กความดื้อของผมในวัยเด็กเราที่ซนจนร้องไห้ไม่ได้ร้องไห้แต่ว่าผมซื้อกางเกงใหม่ทุกวีคเลยเพราะว่าสมัยมัธยมอะไรเงี้ยเขาจะเดี๋ยวสมัยก่อนเขาจะฮิตใส่กางเกงสั้น
ดึงถุงเท้าลงไปให้สั้นเทรนๆเทรนสมัยนั้นอ่ะของเด็กมัธยมเนาะผมเรียนโรงเรียนชายล้วนใช่ไหมก็ใส่แบบนั้นแล้วกฎของโรงเรียนคือเขาห้ามใส่กางเกงสั้นเพราะว่ามันดูแบบไม่เรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมก็ชอบใส่แล้วเวลาเข้าแถวหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบยึดกางเกงบ้างเวลาเล่นบอลอยู่เขาก็จะกวักมือละมานี่กางเกงสั้นนะเล่นกางเกงแล้วครูฝ่ายปกครองบางคนก็คือแบบเขาไม่ได้แค่ลบคะแนนอยู่นิสัยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาให้ถอดกางเกงตรงนั้นเลยก็คือใส่บ็อกเซอร์เดินในโรงเรียนเลยใช่ผมก็แบบผมก็ทำอย่างนั้นเลยผมไม่ตอนนั้นผมรู้สึกว่าเคยโดนไหมคุณเคยโดนถอนโดนผมก็โดนบ่อยก็ผมบอกผมซื้อใหม่ทุกวีคโดนบ่อยมากแล้วคุณไม่อายคุณอายมันใส่บ็อกเซอร์นะใช่เหรอไม่อายคุณใส่บ็อกเซอร์ใช่ผมก็ใส่บ็อกเซอร์เดินเลยในตึกอะแล้วผมก็ไปซื้อตัวใหม่มาใส่แล้ววันต่อไปผมก็ไปเอาเข้าให้มันสั้นคือโดนยึดก็ใส่ใหม่โดนยึดก็ใส่ใหม่คุณยึดได้ผมก็ซื้อได้ตอนนั้นเป็นไมซ์เซ็ตอย่างเงี้ยก็มันเดี๋ยวมันจะไม่เฟี้ยวผมก็อยากใส่เดี๋ยวมันจะไม่เฟี้ยวใช่ไหมเฮ้ยผมเคยเหมือนกันตอนสมัยเรียนอยู่มัธยมก็มันเป็นเทรนสมัยนั้นด้วยนะทุกคนก็กางเกงสั้นใช่ไหมแต่ของผมจะไม่เนี่ยผมเรียนสหะของผมก็จะแบบว่าถ้ากางเกงสั้นเขาแค่เลาะกางเกงเฉยๆใช่แต่ผมรู้สึกว่ามันก็ยังเป็นเรื่องปกติเนาะเด็กผู้ชายใช่โดนก้อนผมอะไรอย่างเงี้ยโดนก้อนผมคุณเคยโดนว่าผมว่าผมโดนบ่อยมากเพราะว่าผมไว้ผมยาวผมเคยโดนแงบผมก็โดนแงบคือผมโดนแบบโดนก้อนนะผมโดนแงบรอบหัวเลยตอนนั้นทุกคนต้องตัดส่วนทรงนักเรียนใช่ไหมแล้วผมก็ไว้ทรงยาวปุ๊บแล้วครั้งแรกเขาก้อนนิดนึงครั้งที่สองเขาก้อนตั้งแต่ข้างมาจนถึงฝั่งนี้เลยคุณมีรูปไหมผมไม่มีแต่เขาก้อนเป็นเส้นอย่างนี้เลยแล้วผมก็แบบผมก็ยังไว้ยาวอยู่ผมก็ไม่ตัดอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างจะเป็นเด็กดื้อประมาณหนึ่งสมัยมัธยมโอ้ดื้อเนี่ยสุดๆอะตอนนั้นอะย้อนกลับไปวัยเด็กผมเป็นคนที่ติดเกมติดเกมมากๆเราได้ค่าขนมมาเราปลดค่าขนมไปเติมเกมสุดๆเหมือนกันผมตอนเด็กผมก็ติดเกมเหมือนกันตอนเด็กติดเป็นช่วงๆนะผมไล่มาเลยตอนแรกผมเริ่มจากเกมแรกที่ผมเล่นเลยผมโดนเพื่อนชวนเทลรันเนอร์เกมวิ่งแข่งเทลรันเนอร์ผมทันนี่ผมแบบว่าผมเล่นตั้งแต่แบบมันมีโปรโมชั่นของผมเติมโปรโมชั่นเติมครบ499 บาทได้ปีกนี้เติมครบ 1,000 บาทได้ชุดนี้ผมเติมหมดทุกโปรโมชั่นออกมาเดือนไหนผมเติมหมดนี่ผมแบบสุดๆแล้วเล่นเสร็จผมไล่มาตอนนั้นผมก็มาเล่น X-Shot PB Lost Saga ไล่มาC9 จนเนี่ยผ่านมา15 ปีแล้วผมก็เพิ่งกลับมาเล่น C9 อีกรอบนึงผมตกใจตัวเองมากเลยถึงคุณเป็นคอเกมจริงๆนะอันนี้แต่อย่าไปบอกพ่อผมนะ คือตอนเด็กๆผมเหมือนกันตอนนั้นแบบเติมเกมแอบขอตังค์แม่ให้เติมเกมแต่ว่าพ่ออาจจะไม่ให้เติมเพราะพ่อก็มองว่าแบบมันอาจจะแบบเกินความจำเป็นหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เวลาจะเติมเกมก็ไปแอบไปขอแม่เอา แล้วแม่ก็แบบให้อะไรเงี้ยแม่ก็จะสปอยอะไรเงี้ยแต่ผมพ่อก็จะแบบดุหน่อยอะไรอย่างเงี้ยฮะใช่ก็เวลาเลิกเรียนหรือเวลาแบบว่าพอมันมีคาบสุดท้ายเคยโดดเรียนเพื่อไปเล่นบาสด้วยผมประจำเลย ผมนี่คือแบบคาบไหนที่ผมรู้สึกว่าบางทีอาจารย์ไม่เข้าบางทีรู้สึกว่ามันไม่ได้มีอะไรอย่างเงี้ยเช่นกพอแนะแนวอะไรทุกคนอย่าทำตามนะเด็กดีที่ดูรายการนี้อยู่อย่าทำตามนะครับจริงๆไม่ว่าจะเป็นคาบอะไรทุกคนควรเข้าเรียนให้ครบแต่จริงๆคือไม่โดดแบบโดดแล้วไม่ทำงานส่งคือโดดในที่นี้คือคาบสุดท้ายของวันนั้นมันไม่มีอะไรแบบว่าไม่มีงานที่ต้องส่งไม่มีการเรียนการสอนที่แบบสอนแล้วคือแบบส่วนใหญ่แบบพวกวิชาอะไรพวกนี้เขาจะเข้ามาแล้วก็เหมือนแบบให้ฟรีเนาะฟรีไทม์นั่งรอแบบรอเลิกอะไรอย่างงี้ใช่ถ้าพูดถึงความทรงจำเก่าๆในวัยเด็กเนาะที่แบบว่าอยากจะย้อนกลับไปคุณมีไหมมีนะความทรงจำเก่าๆในวัยเด็กสมัยผมแบบเป็นเด็กแบบเด็กมากๆเลยแบบประมาณแบบอายุต่ำกว่าหลัก10สมัยนั้นก็การที่ได้อยู่กับช่วงเวลาหนึ่งแล้วกันที่เราได้อยู่กับคนที่เราได้เริ่มรู้จักรักเพราะว่าเราแน่นอนการเติบโตเนาะมันก็จะมีการสูญเสีย
บางคนก็อาจจะหล่นหายไปตามกาลเวลาอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าและช่วงเวลาหนึ่งในช่วงชีวิตแรกที่เราได้เรียนรู้จากกับความรักได้เรียนรู้จากกับความผูกพันไม่ว่าจะเป็นอย่างยายผมเนี่ยตอนเด็กๆยายผมเลี้ยงผมมาคุณยายมีคุณลุงอะไรอย่างเงี้ยก็จะอยู่กันพร้อมหน้าครอบครัวก็จะใหญ่มากอะไรเงี้ยแต่พอเหมือนช่วงเวลาผ่านไปเราต้องโตขึ้นเนาะทุกคนเราต้องโตขึ้นอยู่แล้วมันก็ต้องมีบางคนที่อาจจะต้องแบบจากเราไปเลยก็รู้สึกว่าทุกช่วงเวลามันเป็นช่วงที่แบบดีที่สุดเลยเพราะว่าทุกการสูญเสียมันคือการเริ่มต้นใหม่สำหรับผมก็เลยรู้สึกว่าถ้าย้อนกลับไปได้ผมคิดว่าหลายคนก็คงจะอยากย้อนกลับไปในทุกๆช่วงเวลาเพื่อให้เราได้เก็บเกี่ยวความรู้สึกนั้นแบบทำให้ดีที่สุดแต่แม้ว่าเราจะไม่สามารถย้อนไปได้เนาะแต่หลังจากนี้เราสามารถทำให้ทุกช่วงเวลาที่เรากำลังเดินไปข้างหน้าให้มันดีที่สุดให้มันเต็มที่ที่สุดและให้มันมีความสุขที่สุดได้เพื่อให้เราจะได้รู้สึกว่าเราไม่เสียดายที่เราแบบไม่ได้ทำสิ่งนั้นทีหลังสำหรับผมก็เหมือนบอสเหมือนกันก็คนที่เรารักก็มีจากไปบ้างมีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมก็อีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าอยากย้อนกลับไปอยากกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งเด็กประถมมัธยมรู้สึกว่าช่วงเวลานั้นมันสนุกมันมีเพื่อนมันรู้สึกว่าไปเรียนเพื่อไปเจอเพื่อนเพื่อไปเล่นกับเพื่อนเพื่อคือมันเป็นชีวิตช่วงเวลาชีวิตที่มันไม่ต้องเครียดไม่ต้องกดดันอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเราล้มเราก็ล้มบนฟูกเพราะว่าพ่อแม่คอยแบบช่วยเราเป็นคนดีอย่างนะคุณก็แบบว่าได้แบบได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแต่ของผมแบบลำบากนิดนึงในช่วงนี่ไงก็วันนี้คุณสบายแล้วไงใช่ก็เลยแบบว่าก็ถามว่าสบายไหมก็สบายแล้วนั่นแหละฮะเราก็แน่นอนนะแต่ละคนก็ต้องมีหน้าที่ของตัวเองนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือตอนเด็กๆเคยปีนรั้วโรงเรียนไหมโอ้โหอย่างผมมาเหรอทุกวันเลยนี่พอผมจอดลงคุณลองก่อนพอผมจอดลงใช่ไหมมันจะมี2ประตูสุขุมวิทมันจะมี2ประตูจอดลงนี่คือแลนดิ้งลงที่หน้าประตูหน้าเขาจะมียามอยู่3คนแล้วยามพี่ยามหนึ่งในนั้นอ่ะคือคนที่ดุมากๆที่สุดในโรงเรียนเขาตาไวมากคือแบบจะมันเนียนๆว่าแบบเข้าประตูไปแล้วพอแม่ส่งปุ๊บเดินเข้าประตูแล้วจะมาเดินออกเงี้ยครับไม่ได้ห้ามออกอย่างนี้เลยเฮ้ยแต่ว่ายามพูดดีจริงๆเสียงแบบนี้ไม่ได้ห้ามออกเลยอย่างเงี้ยผมก็เลยแบบว่าหลังๆผมไม่ไปลงประตูหน้าแล้วผมจะบอกพ่อจัดประตูหลังนะพอประตูหลังไม่มียามเฝ้าประตูเล็กๆข้างหลังไม่ค่อยมียามเฝ้ามีแต่คุณครูแล้วคุณครูบางทีก็เล่นจะก้มเล่นโทรศัพท์บ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยเรียบร้อยครับผมก็เป็นฟีลแบบว่าตอนนั้นผมก็แบบเรียบร้อยครับคุณก็เลยมันมีหลายปัจจัยผมต้องพูดตรงๆนะอาจจะดูเป็นเด็กไม่ดีทุกคนจะห้ามทำตามเลยค่ะนะคือมันมีหลายปัจจัยที่ตอนนั้นผมไม่อยากเข้าแถวเลยผมอยากเข้าคาบแรกเลยเพราะว่าเรื่องกางเกงสั้นเรื่องผมยาวผมต้องการหนีจากครูที่เขาจะบังก้อนผมแน่นอนเพราะฉะนั้นหลบตรงไหนไม่บ้างถ้าหลบในห้องน้ำตอนนี้ครูเขารู้ทันหมดแล้วว่ามันจะมีบางคนแอบไปสูบอะไรในห้องน้ำหรือเปล่าบางคนแอบไปหลบกางเกงสั้นในห้องน้ำหรือเปล่าครูเขารู้ทันเขาก็จะเข้ามาไล่เคาะทีละห้องเลยหลังๆผมก็เลยแบบว่าเดินเข้ามาเล่นบอลปุ๊บพอจะเข้าแถวปุ๊บ7:40ปุ๊บผมเดินไปหลังประตูแล้วผมก็ผมไม่รู้ว่าวันนั้นครูเป็นคนไหนใช่ไหมผมบอกครูครับพอดีผมลืมเป๋าตังค์ไว้ในรถแม่เดี๋ยวขอออกไปเอาแป๊บนึงนะผมก็ออกเฮ้ยคือพากระเป๋าออกไปเลยแล้วผมก็ไปนั่งเล่นร้านเกมอยู่หลังโรงเรียน1 ชั่วโมงพอเขาเข้าแถวกันเสร็จปุ๊บเดินขึ้นห้องปุ๊บผมก็จะฮัลโหลมึงบอกขึ้นห้องมาแล้วมาได้เลยผมก็ค่อยเดินเข้าเรียนไปครับแรกเฮ้ยงงเลยดิครูคนนั้นคือขอโทษนะครับครูคุณหรือเปล่าครับเฮ้ยคุณครูให้เดินออกนอกเรียนได้เลยเหรอไม่บางทีเขาก็ก้มเล่นโทรศัพท์อยู่บางทีเขาก็แบบว่าฟีลแบบครูครับผมลืมนั่นผมลืมนี่ครูครับผมออกไปซื้อข้าวเหนียวไก่ตรงนี้แป๊บนึงเฮ้ยขอครูไปซื้อข้าวเหนียวไก่ได้เหรอไม่เพราะว่าฉันตอนสมัยก่อนฉันตัวเล็กและหน้าตาฉันมันป้องแบลไงเข้าใจไหมฉันก็เลยใช้ตรงนั้นให้เป็นประโยชน์แล้วคุณครูจะจำภาพที่ว่าฉันคือฉันค่อนข้างจะแบบว่าเรียนดีไงเขาก็เลยจะจำภาพว่าฉันเป็นเด็กดีฉันแบบว่าไม่อะไรเขาก็เลยพอฉันก่อนเขาก็เลยปล่อยไปแต่จริงๆแล้วเฮ้ยแต่ผมว่า
ผมก็เข้าเรียนทำงานส่งนะเราก็เรียนไม่แย่นะผมก็เคยเหมือนกันตอนนี้เหมือนกันร้านเกม ประจำเด็กผู้ชายเว้ยเด็กผู้ชายช่วงกีฬาสีซ้อมกีฬาสีไงอุ้ย ช่องซ้อมกีฬาสีเปิดเพจอะเมื่อก่อนอะผมหนีหลายรอบมากเลยแต่มันไม่ดีนะจริงๆมันคือสิ่งที่ควรทำเพื่อส่วนรวมนะครับผมใช่ไม่ควรนะครับไม่ควรอย่างยิ่งจริงๆผมบอกเลยไม่ควรโดนจับได้นะครับอย่าเล่านะทุกคนอย่านะครับอย่าให้โดนจับได้เด็ดขาดถ้าจะทำอะอย่านะครับทุกคนอย่าให้เราเล่ามากกว่านี้นะฮะไม่งั้นเราจะดูเป็นคนไม่ดีนะครับผู้ปกครองท่านใดที่ดูรายการนี้อยู่นะอยากให้ลูกดูเยอะนะครับไม่ดีนะครับผมแต่ก็นั่นแหละถือเป็นรายการแฟกต์ไงเราเอาความจริงมาคุยว่าเราเคยทำอะไรในอดีตบ้างประสบการณ์ซึ่งผมมั่นใจว่าเด็กๆหลายๆคนเคยทำอะไรเด็กหลายๆคนเคยทำใช่คุณความฝันในวัยเด็กความฝันในวัยเด็กอะคุณพูดก่อนผมอายผมไม่กล้าพูดผมรู้ว่ามันเป็นคุณคือนักฟุตบอลอันนั้นก็ใช่แต่นั้นมันมีอันนึงเหรอใช่ของผมความฝันในวัยเด็กของผมคือผมอยากเป็นหมอส่งได้อยู่นะเด็กๆอยากเป็นหมอใส่ชุดกราวคือเด็กๆตอนเด็กเรายังไม่มีความชอบแหละพูดกันตรงๆเราจะต้องตามหาในสิ่งที่เราหลงใหลตามหาในสิ่งที่เราชอบอะไรเงี้ยแล้วตอนนั้นมันยังไม่มีอะไรชอบแบบป.1 ป.2 ป.3 ทำอะไรดีดลูกแก้วเล่นการ์ดการ์ดดราก้อนบอลแปะดีดดีดลูกแก้วเล่นการ์ดยึดการ์ดผมเคยตอนเด็กผมเคยเอาของไปขายเพื่อนด้วยนะผมก็มีนี่เพื่อนผมฝากพรีออเดอร์นี่แพ็คละ20 บาทเนี่ยการ์ดผมไปซื้อร้านป้าติ๋มปากซอยอ่ะแล้วผมซื้อ15ผมขายเพื่อน20โอ้คุณซื้อปากซอยนี่ผมมีแหล่งผมซื้อ5 บาทผมขายเพื่อน20เลยอุ้ยอันนี้มันกำไร 80% นะเนี่ยมันโกงแต่ผมว่าไม่ซื้อยกแผงไงไม่โกงแล้วพอโตขึ้นมาอยากเป็นหมอกันพอเป็นหมอปุ๊บดูแล้วไม่รู้ว่าหมอมันรักษาคนเนาะแล้วก็พอโตมาอยากเป็นนักดนตรีเพราะตอนนั้นป.4 เริ่มเรียนกีตาร์อยากเป็นนักกีตาร์เลยอยากเป็นนักกีตาร์เลยพอเรื่อยๆมาสรุปพอม.1 ม.2 ม.3 อ่ะไม่ได้อยากเป็นนักดนตรีนะอยากเป็นแบบทำธุรกิจระหว่างประเทศนำเข้าส่งออกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอยู่ดีก็คิดอยากทำธุรกิจจากนักดนตรีหมอไม่เพราะว่าด้วยคือชีวิตผมอ่ะบางทีแค่ความชอบกับสิ่งที่ต้องทำมันไม่สามารถทำได้ไงเพราะว่าเรามีแบบว่ามีแบบเหมือนครอบครัวผมเขาก็จะมีความปลูกฝังแบบว่าอยากให้ลูกทำงานแบบว่าดีๆอะไรเงี้ยมีรายได้มั่นคงบาอะไรเงี้ยแต่ผมจริงๆชอบดนตรีมาใช่หมอมาเสร็จนักดนตรีเสร็จปุ๊บไปทำธุรกิจต่างประเทศเพราะที่บ้านเปิดร้านผ้าม่านทำเกี่ยวกับผ้าม่านพวกแบบปอยเปอร์อะไรเงี้ยก็อยากจะแบบต่อแบบเขาเรียกอะไรวะพัฒนาต่อยอดสรุปกลับมาอีกทีคือตอนม.4 ม.5 ม.6 ได้กลับมาอยู่กับดนตรีครั้งหนึ่งแล้วได้เขียนเพลงเลยอยากเป็นแบบนักร้องอาจจะไม่ต้องเป็นแบบนักร้องแบบศิลปินเลยอะไรเงี้ยแค่เป็นมันร้องร้านเหล้าร้องอะไรร้องแบบร้องคืนก็ได้อะไรเงี้ยร้องแบบตามแบบร้านอาหารอะไรก็ได้ใช่ที่อยากเป็นใช่ไหมของผมมันจะเป็นยุคเนาะยุคแรกเลยสมัยเด็กๆตอนนั้นรู้สึกว่าผมมาแอบชอบเพื่อนคนหนึ่งอยู่ในห้องผมเองขออนุญาตเมนชั่นนะเขาชอบพี่ไอซ์สรัญยูมากผมก็เลยไปฝึกร้องเพลงพี่ไอซ์ทุกวันเลยทุกเพลงเลยก็คือเพลงคนใจง่ายด้วยแล้วมันมีเพลงอะไรนะเพลงเมื่อก่อนที่แมนของพี่ไอซ์เพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อใช่ไหมแล้ววันงานโรงเรียนผมก็ลงเลยเพราะผมจะร้องเพลงให้เขาฟังเฮ้ยพอถึงเวลาวันจริงซ้อมไปอย่างดีแต่ได้ร้องจริงๆแล้วเสียงสั่นมากเลยเพราะผมไปยืนอยู่หน้าคนหลายร้อยในครั้งแรกหลังจากนั้นมาความฝันผมก็เปลี่ยนไปแล้วผมไม่อยากเป็นนักร้องผมคงเป็นพี่ไอซ์สรัญยูไม่ได้ตอนนั้นผมคิดความฝันต่อไปของผมช่วงนั้นช่วงเป็นนักร้องก่อนใช่ไหมตอนเด็กๆช่วงประถมของผมมันมีการ์ตูนที่ผมติดมากเลยผมเชื่อว่าทุกคนที่ฟังอยู่ตอนนี้น่าจะรู้จักครูพิเศษจอมป่วนรีบอร์นนี่ผมนี่อยากเป็นมาเฟีย
วงโกเล่สมัยก่อนผมซื้อแหวนครบทุกธาตุเลย ผมนี่ถึงกับไปหาแฟมิลี่ในโรงเรียนผมเลยนะเนี่ยเมื่อก่อนแล้วผมก็ไม่อยากเป็นอะไรแล้วผมก็อยากเป็นนักฟุตบอล นักฟุตบอล ขึ้นมัธยมแล้วผมอยากเป็นนักฟุตบอล นี่แหละ เริ่มกลับมาในชีวิตความเป็นจริงละเรียลลิสติกละโอเคเราอยากเป็นนักฟุตบอลเราบาดเจ็บเนาะจากการเล่นตอนนั้นเล่นทีมของโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ ตรงนี้ไม่ใช่ ขาซ้ายใช่ครับ ที่คุณบอกว่าคุณ ใช่แต่ ขาหักป่ะ ใช่ ใช่ไหมขาแตก ตอนนั้นก็แบบว่า เราต้องดามไหมตอนนั้นทำยังไงบ้าง ก็อยู่พักหนึ่ง นอนโรงพยาบาล ใช่ หมายถึงว่าเราต้องใช้เหล็กใช้อะไรดามป่ะ ใช่ใส่เฟือกอยู่ ใส่เฟือก ใช่ครับหลังจากนั้นความฝันเราก็เลยเปลี่ยนไปละก็คือเราไปอยู่เกาหลีมาเนาะ อ๋อคุณ เรา ก็ ไปเป็นเทรนนี่ที่นู่นความฝันเราก็เลยเปลี่ยนไปเลยตอนนั้นว่าเราอยากเดบิวต์ เตะบอลเสร็จปุ๊บเจ็บ แล้วก็เลยไปเรียนที่เกาหลีต่อ ใช่ เป็นเท ต ร อน นนี ตอนแรก ที่ คือแค่อยากไปเรียนที่นู่นไปๆมาๆก็กลายไปเป็นเทรนนี่อยู่ที่นู่น เป็นเทรนนีที่นู่น แล้วก็ความฝันก็เริ่มเปลี่ยนไปแล้วว่าอยากเดบิวต์เพราะมันคือสิ่งที่เราทำมาตลอด ก็คือเป็น 30 ปี เดบิวต์นี่ก็จะเป็นแบบไอดอล ไอดอล ใช่ไหม ที่นู่นเราก็กลับมา โอ้คุณไปอยู่นู่นกี่ปีนะ นานนะก็มัธยมเสร็จก็บินไปเลยก็5 ปีได้มั้ง 5 ปี ต่ำๆ โอ้อยู่ครับ ใช่ อ๋อ ก็อยู่แทบจะเป็นนั่นอะแทบ แต่ จะ ก็ แบบ ดีนะผมว่ามันเราได้ไปแบบ เป็นเฟิร์สแลงเกจไปแล้วอะตอนนี้แบบฟังรู้เรื่องเล ไป ย แบบว่าไปเรียนรู้ไปแบบว่าไปคือเหมือนแหละเข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตามอย่างเงี้ยเนาะว่าการที่เราไปอยู่ในต่างถิ่นอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบเรียนรู้ที่จะ ถ้าอยากแบบอยาก ภาษา อยากได้ภาษาไหนอะผมแนะนำนะทุกคนไปอยู่ประเทศนั้นอะมันจะได้ไวมากตรงที่ว่าสถานการณ์บีบบังคับ คือถ้าคุณพูดไม่ได้อะคุณสั่งอาหารกินก็ไม่ได้นะ เพราะว่าอย่าง ใช่ บางที่อย่างเงี้ยเขาอาจจะไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักทำให้ภาษาอังกฤษเขาก็จะไม่รู้เหมือนกันทางพนักงานที่เขาแบบทำงานที่นู่นที่นี่อะไรเพราะฉะนั้นมันก็ยังเป็นช้อยส์การบีบบังคับว่าเราจะต้องทำให้ตัวเองพูดภาษานั้นให้ได้ซึ่งมันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ตอนนี้ความฝันผมคือผมอยากเป็นคนที่ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข นี่ความฝันก็เป็นคน ผมไม่ได้อยากเป็นคนรวยที่สุด ผมไม่ได้อยากเป็นคนมีพลังพิเศษ แต่ผมอยากใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับคนที่ผมรัก นี่ อันนี้คือความฝันของผมณตอนนี้ และคนที่คุณรักก็คือโอ้ยผมเหรอ นี่ก็รักนะนี่ก็รักนะรักนะใช่แล้ว เป็นคุณลุงนะเนี่ย เป็นลุงเหมือนกัน ยังมีลุงกวันนี้ ครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับช่วงเล่าหน่อยดีนะครับผมหลายๆคนก็คงจะได้ฟังเรื่องราวต่างๆของพวกเราเนาะก็มีความรู้สึกยังไงก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมโอเค เราไปในช่วงต่อไปกันดีกว่าช่วงนี้ที่พวกเราสองคนรอคอยกันมากนะครับผมกับช่วง ASMR Eating นะครับผม ASMR และตอนนี้ก็อยู่ในช่วงทุกคนเข้าสู่ช่วงที่สองของเรานะครับผมช่วงจะมีชื่อว่า ASMR Eating นะครับครับและวันนี้ก่อนที่เราจะไปกินกันนะครับเราต้องเตรียมอุปกรณ์กันก่อนครับนี่ใส่ถุงมือขอมีดหน่อยอ่ะโอ้ยเจ็บเมนูในวันนี้ที่พวกเราจะมากินกันก็คือกินมันหอมดองๆเกือบเปิดเลยนะแมงกะพรุนหัวกระสุนกระป๋องเทเลยไหมเทเลยนะโอ้กลิ่นแบบว่านี่คือหน้าตาของแมงกะพรุนหัวกระสุนนะครับทุกคนโอเคใครจะเริ่มก่อนเราไปคนละคนทีละคนนะนะครับอันนี้ก็น้ำจิ้มซีฟู้ดและอันนี้คือซีฟู้ด
กรามหักยังกรามหักยังเหมือนเคี้ยวฟันตัวเองอะทุกคนดีมากคำสุดท้ายโอ้โหผมขอบ้างผมชอบกินแบบคำเดียวนี่ทุกคนผมชอบกินแบบคำเดียวนี่ผมจะกินคำเดียวนะผมจะไม่ค่อยทีละคำนี่ผมจะร้านนี้ทุกคนเห็นไหมกระเทียมทุกคนนี่มีพริกด้วยแล้วก็มีกระเทียมชิ้นใหญ่มากกดตัวเองน้ำลายหมดเลยนะนี่ทุกคนคำสุดท้ายคุณก็ลองไปหากินกันได้นะครับผมสำหรับแมงกะพรุนหัวกระสุนมีให้เลือกกินหลากหลายแบรนด์เลยนะครับตอนนี้กำลังป๊อปปูล่ามากๆเลยนะครับยังไงก็ฝากด้วยแล้วก็ไปเจอกันในช่วงถัดไปเลยดีกว่าไปอีกกันต่อไป let's go ก็มาถึงช่วงที่3กันแล้วนะครับผมทุกคน ใช่ครับผม ท่านผู้ฟังนะครับผมก็ช่วงนี้อยู่กับ ช่วงแซนบัตเงียบแต่ชัดก็จะเป็นช่วงที่พวกเราเนี่ยต้องมาสุ่มเนาะ ใช่ หนึ่งเรื่องราวเพื่อที่จะเล่าเหมือนแบบ Unbox ฟีลแบบคลื่นวิทยุในสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ย เสียงฟูออฟงออฟฟุยอะไรอย่างเงี้ย ก็ประมาณนั้นแบบว่าสวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมบอสโนวินนะครับ เด็กครับผมขณะเวลาตี 3ที่คุณเอกกลับบ้านคุณเอกก็ได้เห็นกับเงาประหลาดที่เกิดขึ้น ทำไมครับเงานั้นยกตัวอย่างอย่างนี้ยกตัวอย่าง ตัวอย่างอะไรอย่างนั้น เดี๋ยวมัน ใช่ จะ ครับ กลายเป็นเดอะแก๊ส The Good มาเรามาหยิบกันเลยดีกว่า โอเคเรามาหยิบกันเลยดีกว่าสำหรับเรื่องอะไร 1 2 3 ปลาฉลามขึ้นบก แล้วถ้า4 5 6อ่ะ จิ้งจกยัดไส้ I am Cherry จักรจี้หัวใจ I am ตกกันได หัวใจจิ้มเธอโอ้โหโอเคครับผมเรื่องราวแรก เดี๋ยวคุณฟังแล้วคุณ ได้เลย
ผมเนี่ย โอเค ชอบเป็นผู้ สำหรั ฟั บ งอยู่ เรื่อง แล้ว ราวนะครับผม SMS ที่ส่งเข้ามานะครับผมสำหรับผู้โชคดีนะฮะก็วันนี้จะเป็นเรื่องราวของคุณสามครับผมก็สำหรับชื่อเรื่องที่มีชื่อเรื่องว่าเบอร์ที่คุณเคย คุณสามอยู่ในสายไหมครับคุณสามอยู่ในสาย เดี๋ เนี่ย วยให้ทีมงานต่อสายไปนี้ครับผม ฮัลโหลค่ะ เดี๋ยวครับคุณสามใช่ไหมครับเอ่ย ใช่ค่ะ สวัสดีครับคุณสามครับคุณสามคือผู้โชคดีนะครับที่ผมนะครับเดี๋ยวขอแนะนำตัวก่อนนะผมบอสนะครับผมวันนี้ก็คุณสามตอนนี้ก็อยู่ในช่วงรายการของเรานะครับผมกับช่วงรายการแสนบัตรจุครับ ดีใจมากเลยค่ะ วันนี้ก็เรื่องราวของคุณสามนะครับผมเบอร์ที่คุ้นเคยนะครับได้ถูกเลือกที่จะเล่าในรายการครั้งนี้นะครับ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องให้คุณสามเล่าไหมสามว่าเรื่องราวของคุณสามเลยให้ผมเล่าเดี๋ยวผมเล่าเลยอ่ะ ได้เลยค่ะ คุณสามได้ส่งเรื่องราวให้กับผมนะฮะผมก็ในยามค่ำคืนที่มืดกว่าทุกวันแสงไฟเลือนหายไปกับเสียงของหยดน้ำที่ร่วงลงกระทบกับพื้นหนักขึ้นและหนักขึ้นทุกทีปัง ตกอะไรนักหนาวะ ชายหนุ่มร่างสูงเพรียวก้าวเท้าเข้ามาในห้องด้วยสภาพที่เปียกชุ่มมือขวาขยี้เส้นผมสีเข้มเบา อุ้ยสีอ่อน ๆก่อนที่จะสะบัดไปมาไม่ต่างจากลูกหมาตกน้ำปากสีส้มพึมพำคำสบทมากมายก่อนที่จะถอนหายใจเหยียดยาว เกลียดบอลอะไรแบบนี้ อะไรน่ะเหรอ ทั้งเฉอะแฉะเสียงดังและว้าวุ่น ว้าย เอาอีกแล้วนะมึง ร่างเพียวงามๆก่อนที่จะเหลือบไปมองเห็นโทรศัพท์เครื่องหนึ่งที่นอนนิ่งอยู่บนโต๊ะทำงาน และก่อนที่จะรู้ตัวทันใดนั่นเองเขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เสียบสายชาร์จ ที่เรียกได้ว่าเป็นรุ่นคุณยายก่อนที่จะมองหน้าจอที่สว่างวาบขึ้นช้าๆฝนตกทีไรก็เอาเจ้าอดีตลูกรักมาชาร์จแบตทุกที เพราะอะไรน่ะเหรอมือถือเครื่องนี้ มีเจ้าสิ่งนี้นะสิรูปถ่ายเก่าที่บอกได้เลยว่า ความละเอียดเข้าขั้นยอดแย่ ถ่ายเอาไว้ก่อนที่โทรศัพท์จะมี iCloud เก็บไว้ซะอีก เป็นภาพของคนคู่หนึ่งที่เด็กกว่าเจ้าของเครื่องเป็น10 ปี เมื่อก่อนกูก็น่ารักนะเนี่ย โอเค เขาคงเป็นคนหลงตัวเองแหละเพราะมองตัวเองเมื่อก่อนทีไรเขาก็อดใจ ไม่ได้ ก็ดูสิว่า หน้าขาว ปากแดงนี่ขนาดตัด ผมสั้นถ่ายข้างเนี่ยยังน่ารักเลยนะเนี่ย แล้วยังตัวเล็กไปกันใหญ่เนี่ยเมื่อโดนเด็กผู้ชายที่โตกว่าล็อกคอ จนเอาหัวซุกอกและนั่นเองที่ทำให้ดวงตา คู่สวยมองเด็กอีกคนหนึ่ง ป่านนี้มึงจะแก่ขนาดไหนแล้วนะ เขาถามคำๆเราสองคนไม่ได้ติดต่อกันมากี่ปีแล้วนะ10 หรือ 12 ปี ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าเขายังเก็บมือถือเครื่องนี้ไว้ทำไม และยิ่งน่าสมเพชยิ่งกว่า คือเขายังจ่ายเงินค่าโทรศัพท์กับซิมเก่า ที่แทบจะไม่ใช้แล้ว เหมือนตอกย้ำอยู่นั่นแหละว่ากำลังรอใครบางคน ตอนนั้นเอง โทรศัพท์ที่นอนนิ่งมาตลอดหลายปีก็ส่งเสียงทำเอาเจ้าของเครื่องสะดุ้งโยง เกือบจะแหกปากร้องลั่น แล้วจะคุบปากตัวเองไว้ หัวใจสั่นรัว มือสั่นไหว ดวงตา ไหววูบ ไอเลี่ยฮู้มึงจริงอ่ะ แม้จะไม่ได้เมมชื่อเอาไว้ แต่ตัวเลขที่ปรากฏหน้าจอก็ติดแน่นอยู่ในความทรงจำยิ่งกว่าเลขบัตรประชาชนของตัวเอง
ชายหนุ่มกดรับด้วยมือสั่น ฮัลโหลครับ ๆท่ามกลางความเงียบที่ตอบกลับมา หัวใจกำลังเต้นรัวแรง เหมือนการรอคอยสิ้นสุดเสียทีมึง แค่คำเดียว แต่มีความหมายมากมายในคำพูดใดๆ ใช่จริงๆ เป็นมึงจริงๆด้วย ชายหนุ่มพุ่งรอคอยด้วยความหวัง ความตื่นเต้น ความคาดหวังประโยชน์ถัดไปที่เขาอยากได้ยิน แค่ได้ยินเสียงหายใจ เขาก็แทบ ที่จะหัวใจวายตายแล้ว ในที่สุดมึงก็รับสายกู ริมฝีปากยกขึ้น เป็นรอยยิ้มกว้างด้วยความดีใจ หรือว่าเราทั้งสองคิดตรงกัน กูขอโทษ ไอ้เหี้ยคืนเงินกูมาเลยนะไอ้สัตว์ทันใดนั้นเอง เสียงตะโกนก้องจนหูแทบแตกนี่ก็ดังมาจากตามสาย มึงติดเงินกูมา12 ปีแล้วนะเว้ยไอ้เหี้ยคิดว่ากูเป็นองค์กรการกุศลหรือยังไงวะมึงคิดว่ามึงทำบุญเหรอคืนเงินกูมาเลยนะแล้วอย่าปิดเครื่องหนีกูอีกนะไม่งั้นเนี่ยกูจะไปตามถึงบ้านมึง ตืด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  แล้วยังไงเนี่ยเขาก็ตัดสายทิ้งแม่งสิครับ ตูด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  จบไปแล้วนะครับผมสำหรับเรื่องแรกนะฮะyeah เบอร์ที่คุ้นเคยอาจจะมีแบบว่า ตลกนิดหน่อย เบอร์ที่ หยาบคาย คุ้ นิด นเคย นึงนะขออภัยด้วยนะฮะผมนึกว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับแบบความคิด ความรัก เรื่องความรัก โอ้โหหักสุดๆอะ หักมุมสุด โทรมาทวงตังค์ขอร้องเถอะ ๆโอเค ดีนะไม่โทรมาสวัสดีครับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ อ๋อสวัสดีครับอ๋อไม่ทราบมีเวลาว่างสัก5 นาทีไหมครับ เรามีสิ่งดีๆมานำเสนอ มันเป็นเหมือนสถานการณ์ที่แบบว่า คืนเดือน6ฝนกระโตกพำคนหนึ่งแล้วกัน เก็บโทรศัพท์เครื่องหนึ่งไว้ซึ่งนานแล้วเนาะเพราะว่าแบบเหมือนเป็นเครื่องที่ไว้ติดต่อกับแฟนเก่าหรือคน คน รั รั ก กเก่า เก่าอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ทุกครั้งที่ฝนตกแหละเขาจะมีความเหงาความคิดถึงวันเก่าๆเขาเลยหยิบเครื่องนั้นนะมาชาร์จมาเสียบสายชาร์จเพื่อให้แบบเพื่อให้ได้ดูแบบว่าอาจจะเป็นดูภาพหรือโมเมนต์เก่าๆเมื่อสมัยแบบ10 หรือ12 ปีก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็จึงแบบยิ่งดูยิ่งคิดถึงอะไรเงี้ยยิ่งดูยิ่งแบบนึกถึงคนนั้นก็ยังคาดหวังนะยังเฝ้ารอให้คนนั้นเนี่ยโทรกลับมาหาอะไรเงี้ยแล้วก็ทันใดนั้นเองก็มีเสียงโทรศัพท์เข้ามาครับแล้วคนนั้นก็คิดว่าแบบเฮ้ยหรือว่า จะเป็น เธ เขา อคนนั้นโทรกลับมาสรุปก็เป็นหนี้อยู่ แต่ตาจ่าย ตัดทิ้งไปเลย คืนนะมีนี่เหมือนเดิมครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับช่วงที่3นะครับผมไซเลน ใช่ บัตจูนะครับผมเงียบแต่ชัดนะครับเงียบในที่นี้คือเงียบแล้วก็ชัดจริงๆฮะ ครับผม ก็ ก็ ถ้อยชัดคำนะ ชอบไหมครับทุกคนถ้าชอบนะครับผมก็คอมเมนต์ไว้ด้านใต้นี้นะครับผมเผื่อใครอยากจะฟังพวกเราเล่าเผื่อครั้งหน้าใครอยากฟังผมเล่าบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะครับว่าอยากให้เราทำอะไรแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มาตั้งแต่ช่วงแรกเลยนะก็ช่วงเล่าหน่อยดีก็เป็นเรื่องราวในอดีตของพวกเรา ใช่ นะครับทั้งสองคนส่วนพวก แส คุณ บเหมือนกันนะเนี่ย สุดๆเลย แสบเหมือนกันเนี่ย ส่วนพวกคุณมีเรื่องราวในอดีตอะไรนะครับผมอย่าลืมมาแชร์ให้พวกเรานะครับสามารถคอมเมนต์ด้านใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมเผื่อ ใช่ฮะ ครั้งหน้าเนี่ยเราจะหยิบเรื่องราวของใครเข้ามาอ่านหรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ย ใช่แล้วครับผมแล้วก็ช่วงที่2ช่วงต่อมาก็เป็นช่วง ASMR นะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคงจะอยากทานนี่เมกะพูดหัวกระสุนพวกเราใช่ไหมครับ ใช่ครับ บ ผ อก ม เลยว่าซิ่งมาก ไปหาสั่งกันได้ช่วงนี้แบบเยอะครับผม ใช่แล้วครับผมช่วงนี้กำลังป๊อปปูล่าใช่ไหม ป๊อปปูนะครับ ใช่ครับผมแล้วก็ช่วงสุดท้ายของเรานะครับผมแซนบัตจูนะครับผมก็ เงียบแต่ชัด นะครับเงียบจริงๆเงียบมาตลอดเลยผมก็อ่านมาเงียบๆผมก็นึกว่าแบบว่าจะเป็นเรื่องราวแบบว่าความ สุดซึ้ง สุดซึ้งขึ้นวิทยุ ซึ้งเลย อื้อหือ หักแบบหัก หัก ตก เลย ทางด่วนไปแล้วอะตอนนี้ กูจะคืนตังค์ว่าเมื่อไหร่มึงต้องดึงๆเดี๋ยวนี้ใช่ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเนาะ ครับ ขอบคุณทุกคนก่อนที่นั่งฟังมาตลอด
ใช่ ตลอดคลิปเลยเพราะว่าคลิปนี้น่าจะค่อนข้างยาวย าว นิดนึง ใช่ นะครับ ผม ก็ขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะครับหวังว่าคลิปนี้จะสร้างความบันเทิงให้คุณ โอเคครับผมก็จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเกรงๆเพื่อจะไม่พลาดคอนเทนต์ต่างๆของพวกเราด้วยนะครับผมและครั้งหน้าพวกเราทำอะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ใช่ครับ แล้วก็ฝากรายการ Boss Noon Podcast ด้วยนะครับ ผมอีพีหน้าๆเราก็จะมาเจอกันอีกนะครับ ใช่ครับ เจอกัน 4 3 2 เฮ้ยโย่สวัสดี สาม ยินดีต้อนรับเข้า มา สวัสดีครับก่อนนะ5 4 3 2 1ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ยินดีต้อนรับท่านผู้ฟัง ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ และจบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับช่วงเล่าหน่อยดีโซดา2น้ำแข็ง2 เฮ้ย แม่เอาใหม่ครับ อันนี้ไม่ได้เลย5 4 3 2 1